สงสัยกันไหมครับว่าในเมื่อผู้ใหญ่อย่างเรายังประสบกับปัญหาสภาวะเครียดได้แล้วเด็กๆที่เล่นสนุกซุกซนจะมีภาวะเครียดเหมือนผู้ใหญ่หรือไม่โดยในวัยเด็กเล็กที่ยังไม่สามารถบอกเล่าความรู้สึกให้ผู้ใหญ่ทราบได้ดีพอหรือเด็กโตที่อาจไม่กล้าเล่าถึงปัญหาที่เจอให้ผู้ปกครองฟังซึ่งปัจจัยเหล่านี้อาจทำให้พ่อแม่ไม่ทราบว่าเด็กเกิดความเครียดแต่พ่อแม่อาจสังเกตจากอาการที่บ่งบอกความเครียดของลูกได้ดังนี้อาการทางกายความเครียดทำให้ร่างกายเกิดการเปลี่ยนแปลงหลายด้านเช่นหายใจเร็วหัวใจเต้นแรงขึ้นเลือดสูบฉีดความดันโลหิตสูงขึ้นและกล้ามเนื้อในร่างกายหดเกร็งเด็กจึงอาจมีอาการปวดศีรษะและปวดท้องหากเกิดความเครียดสะสมอาจทำให้นอนไม่หลับหรือหลับยากฝันร้ายนอนกัดฟันอ่อนเพลียเวียนศีรษะรู้สึกวิตกกังวลและเด็กผู้หญิงอาจมีรอบเดือนผิดปกติอาการทางอารมณ์และพฤติกรรมในเด็กเล็กมักร้องอาละวาดและไม่ยอมให้พ่อแม่ห่างจากสายตาส่วนเด็กโตอาจควบคุมอารมณ์ไม่ได้โมโหร้ายดื้อรั้นก้าวร้าวร้องไห้บ่อยวิตกกังวลและเกิดความกลัวต่างๆเช่นกลัวความมืดกลัวคนแปลกหน้าและกลัวการอยู่ลำพังนอกจากนี้เด็กอาจนอนน้อยลงหรือนอนมากกว่าปกติเบื่ออาหารหรือกินอาหารเพื่อระบายความเครียดและสร้างความสบายใจหลีกเลี่ยงการมีปฏิสัมพันธ์กับคนในครอบครัวและเพื่อนและไม่อยากไปโรงเรียนเมื่อเกิดความเครียดขึ้นเด็กอาจจะไม่สามารถช่วยเหลือตนเองให้พ้นจากความเครียดนั้นได้ดังนั้นพ่อแม่จึงควรหาทางป้องกันและวิธีปฏิบัติเพื่อช่วยคลายเครียดให้แก่เด็กๆดังนี้พูดคุยสนทนากันอย่างสร้างสรรค์พ่อแม่ควรให้ความสำคัญกับการพูดคุยกันในทางบวกการชมเชยและการให้กำลังใจลูกพร้อมรับฟังความคิดเห็นของเขาด้วยความห่วงใยและเข้าใจเพื่อสร้างบรรยากาศที่ดีอีกทั้งยังช่วยให้รู้ว่าลูกมีปัญหาหรือมีเรื่องอะไรที่กังวลใจอยู่หรือไม่เพื่อช่วยให้ลูกได้ผ่อนคลายพร้อมหาแนวทางแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นร่วมกันอย่างเหมาะสมการยอมรับในความสามารถของเด็กพ่อแม่ไม่ควรบังคับให้ลูกทำในสิ่งที่เขายังไม่พร้อมหรือกดดันลูกจนเกินไปโดยเฉพาะเรื่องการเรียนเด็กแต่ละคนมีความสามารถมีสิ่งที่ชอบและความถนัดที่แตกต่างกันหากลูกได้เรียนได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบและมีความสนใจเป็นพิเศษก็จะทำให้เขาเกิดความกระตือรือร้นมีความเข้าใจและมีพัฒนาการเรียนรู้ที่ก้าวหน้าขึ้นอย่างรวดเร็วทำกิจกรรมร่วมกันในครอบครัวอย่าลืมที่จะใช้เวลากับลูกของคุณโดยการทำกิจกรรมที่คุณและลูกชอบร่วมกันด้วยความสนิทสนมเช่นเล่นกีฬาหรือออกกำลังกายท่องเที่ยวเล่นดนตรีทำงานศิลปะนอกจากช่วยสร้างความเพลิดเพลินและทำให้เด็กๆมีความสุขจนลืมเรื่องเครียดๆได้แล้วยังช่วยเพิ่มความรักความอบอุ่นในครอบครัวได้อีกด้วยการแสดงอารมณ์อย่างเหมาะสมการให้ลูกเรียนรู้ที่จะแสดงอารมณ์ออกมาอย่างเหมาะสมเป็นเรื่องจำเป็นเช่นไม่ควรตามใจเด็กมากเกินไปอาจให้เด็กร้องไห้บ้างและเมื่อเด็กหยุดร้องไห้ก็อธิบายเหตุผลให้เด็กได้ทราบถึงข้อดีข้อเสียเพราะในบางครั้งการได้ร้องไห้ก็เป็นการระบายความเครียดได้ดีอีกอย่างหนึ่งและเด็กจะได้ไม่เก็บความเครียดสั่งสมเอาไว้ถึงแม้ว่าความเครียดไม่ใช่โรคแต่หากเมื่อไหร่ที่สภาวะความเครียดแวะเวียนเข้ามาจนส่งผลเสียกับลูกของคุณพ่อคุณแม่ต้องเข้าใจพร้อมกับหมั่นคอยดูแลอย่าปล่อยปละละเลยและรีบหาวิธีทางช่วยเหลือให้เร็วที่สุด